ห้งเล็กฉีดด้วยนะเล็กดำอ่ะระวังเสายกขึ้นแต่ว่าไอ้ง้อมากตัวนอนอยู่บนเนาะยกตัวนี้มันรูดดอกก่อนว่ามือซอเนี่ยโทรไปหาเพื่อนๆแต่ว่าโอ้ยเรื่องกันนั่งหายแล้วว่าช่วงเงินมากเลยแต่ว่าดูสิอันนี้เป็นเหตุที่เขาจะมาขึ้นอย่างซ้ำเราเจ้าเสียงเป็นเลิกถ้าจีเกิดขึ้นเลยเป็นเจ้ารายงานเป็นเรื่องรีบมากครับผมถึงเข้าใจนะครับแต่นี่ยังเกิดดีมาซอยครับผมว่าฐานนายกคือว่าโทรติดต่อกับว่าได้ขับขาดเกินเรื่องเงี้ยทางกระสีออกหลายครับครับมาซอยมาเข้าให้อันนี้คิดตั้งใจหลายต้องว่าครับได้ครับครับผมหน้าหอดจุดเดียวนี่เพิ่นเฮ็ดละเด้พี่แอม